ชาชนนะครับริมฝั่งแม่น้ำน่านนะครับเดินทางมาแล้วก็ระหว่างเดินทางกลับก็มีการชักชวนการแข่งขันพายเรือกลับซึ่งคณะกรรมการจัดงานได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านบุญมาโลนครจินดาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่านที่ร่วมในพิธีในเช้านี้ขอเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่านครับจากสภาวัฒนธรรมแข่งเรือสามัคคีเป็นน้องพี่สมัครสมานร่วมสายชนทานร่วมสุขสานผ่านชนละทีมาเถิดมาร่วมกันรองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลกท่านบัญชารังสีมโนดรถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้อัญเชิญถ้วยคือท่านรองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลกท่านประเจศศรีลอยค่ะถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเชิญโดยท่านรองปลัดเทศบาลกำลังพันถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอัญเชิญโดยนางสาวนัทราชาภูรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกอัญเชิญโดยนายเขมชาตินิติวรรณประธานสภาเทศบาลนครพิษณุโลกเดี๋ยวเสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวเขาลงไปเข้าแถวรวมกันทางเดินหนูมาทางไหนหนูก็ไปทางนั้นแหละเราชาวพิษณุโลกและพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกมีพิธีการขบวนพระป่าพระหลวงพระพุทธชินราชและพระป่าหัวเรือ
เทียบเรือที่มีคุณสามารถช่วยกันจัดเป็นขบวนเรือประมาณ2 มีชีวิตมีบ้านคือการแข่งขันเรือประเพณีอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรในลำน้ำน่านเมืองสองแควอยู่จนปัจจุบัน สิบนิ้วเหนียวอ่านคิ้วทั้งสองข้างเคารพคุณพระเมตนาที่วอนมาขอพรและศักดิ์สิทธิ์นว่าเพลงอย่างนั้นผิดพลาดองค์พ่อที่ราชพระจอมศาสตร์นักพุทธศิลป์เราพิโภคนิยมนิยม กับครูอาจารย์คอยดูพันพาให้กับแม่อยากให้หนูพบผิดจะร้องอะไรก็อยากให้ติดร้องไห้ก็บอกตัวฉันเองแต่ยังไม่เก่งก่อนแก่กลัวจะเป็นแค่ฝ่ายชาย จอดสักพักเธอน้องรักแก้วตาพี่จะขอจอดไม่นานไม่ให้ลำคาญดอกนาพี่ไม่จอดเฉยๆจะเอาหัวเกยกอยาน้องจะคิดค่าเท่าไรเอ่ยเล่าเฉยๆจะเอาหัวเกยกอยาเฉยจะเอาหัวเกยกอยาน้องจะคิดค่าเท่าไรเอ่ยเอ้า ซึ่งประเพณีพระป่าหัวเรือนี้ก็มีมาแต่ยาวนานนะคะกว่า100 ปีสำหรับชาวบ้านท่าโรงที่ได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาในการบูชาพระพุทธชินราชศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารก็ชาวบ้านท่าโรงค่ะก็จะได้ชวนพี่น้องบ้านช่วยเรือนเคียงนะคะ มาถวายผ้าห่มกันในเทศกาลหลังจากถวายผ้าห่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมสำคัญต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพิธีเปิด การแข่งขันเรือยาวประเพณีถ้วยพระราชทานซึ่งประธานในพิธีในวันนี้ครับท่านนรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการ ซึ่งประเพณีพระป่าหัวเรือนี้ก็มีมาแต่ยาวนานนะคะกว่า100 ปีสำหรับชาวบ้าน ประเพณีสำคัญอีก
โอ้โหหัวใจวายตายเหนียวแต่2 วันแล้ว